นิทานเรื่องเด็กชายน้ำเต้าในหมู่บ้านเล็กๆกลางป่าลึกมีหญิงชราคนหนึ่งชื่อว่ายายเฟืองยายเฟืองเป็นหมอสมุนไพรที่ใจดีและมีน้ำใจแกมักจะออกไปเก็บสมุนไพรในป่าเพื่อนำมาทำยารักษาโรคให้กับชาวบ้านวันหนึ่งขณะที่แกออกไปเก็บสมุนไพรตามปกติแกก็พบกับสิ่งที่ไม่คาดคิดเพราะในระหว่างที่ยายเฟืองเดินลึกเข้าไปในป่าแกได้พบกับน้ำเต้าวิเศษขนาดใหญ่ที่มีลวดลายแปลกตาและมีประกายเรืองรองน้ำเต้าอะไรนี่สวยงามจริงๆไม่เคยเห็นน้ำเต้าอะไรแบบนี้มาก่อนเลยยายเฟืองรู้สึกประหลาดใจมากและตัดสินใจนำน้ำเต้ากลับบ้านเพื่อใช้เป็นภาชนะในการใส่น้ำเมื่อกลับมาถึงบ้านแกก็นำน้ำเต้าวางไว้ในครัวโดยไม่ได้คิดอะไรมากคืนหนึ่งก็เกิดเหตุการณ์ประหลาดขึ้นขณะที่แกกำลังจะหลับตานอนแกก็ได้ยินเสียงร้องเบาๆดังมาจากในครัวด้วยความอยากรู้แกก็รีบลุกจากที่นอนเพื่อไปดูให้เห็นกับตาแล้วก็เจอต้นเสียงดังมาจากน้ำเต้าลูกนั้นเมื่อเข้าไปดูก็พบว่าเป็นเสียงทารกน้อยหน้าตาน่ารักน่าชังนอนอยู่ในน้ำเต้ายายเฟืองยกมือขึ้นทาบอกด้วยความประหลาดใจคุณพระนี่มันอะไรกันเด็กน้อยนี่มาจากไหนโถดูสิช่างน่าสงสารจริงๆว่าแล้วแกก็อุ้มทารกน้อยขึ้นมาแนบอกปลอบโยนจนหนูน้อยหลับไปในอ้อมแขนก่อนจะวางหนูน้อยลงบนที่นอนยายเฟืองตัดสินใจเลี้ยงดูทารกคนนี้ไว้และตั้งชื่อให้ว่าน้ำเต้าเจ้าเป็นใครมาจากไหนยายไม่รู้ได้แต่ในเมื่อเจ้ามาอยู่กับยายที่นี่แล้วก็แสดงว่าสวรรค์ต้องการให้ยายดูแลเจ้างั้นยายจะตั้งชื่อให้เจ้าว่าน้ำเต้าก่อนแล้วกันนะหญิงชราพูดจบพลางลูบศีรษะหนูน้อยอย่างเอ็นดูตั้งแต่นั้นมายายเฟืองก็ดูแลทารกน้อยอย่างดีในช่วงเดือนแรกยายเฟืองจะไม่ออกไปเก็บสมุนไพรเลยเพราะเป็นห่วงหนูน้อยในทุกๆวันแกจะเรียนน้ำข้าวให้กินแทนนมจนเข้าเดือนที่2หนูน้อยก็แข็งแรงขึ้นแต่ยายเฟืองก็ยังไม่อยากพาเข้าป่าอยู่ดีเพราะเป็นห่วงอยู่มาวันหนึ่งขณะที่ยายเฟืองกำลังผ่าฟืนอยู่ที่หน้าบ้านจู่ๆก็ได้ยินเสียงเรียกจากข้างในบ้านอยู่หลายครั้งหญิงชราทิ้งขวานในมือลงรีบรุดเข้าไปในครัวทันทีเมื่อไปถึงแกก็ต้องตกตะลึงเมื่อเห็นเจ้าหนูน้ำเต้ายืนกอดอกยิ้มร่าตัวโตราวกับเป็นเด็ก8 ขวบสวมจงกระเบนสีแดงรวบผมจุกสวมสร้อยสังวาล1 เส้นยายจ๋าหนูเองจ้ะน้ำเต้าหลานยายไงนะจ๊ะน้ำเต้านี่เองโตเร็วขนาดนี้เลยหรือไม่น่าเชื่อเลยเชื่อเธอจ้ะยายหนูเป็นเด็กวิเศษไงล่ะจ๊ะน้ำเต้าเติบโตขึ้นอย่างแข็งแรงและเฉลียวฉลาดเขาเป็นเด็กที่มีน้ำใจและชอบช่วยเหลือผู้อื่นชาวบ้านต่างชื่นชมในความเป็นเด็กที่มีจิตใจดีเขามักช่วยเหลือชาวบ้านในเรื่องต่างๆเช่นการปลูกพืชและรักษาโรคภัยวันหนึ่งน้ำเต้าพบว่าเขามีพลังพิเศษที่สามารถสื่อสารกับสัตว์และพืชได้เขาสามารถเข้าใจภาษาของสัตว์และพูดคุยกับพวกมันได้น้ำเต้าใช้พลังนี้ในการช่วยเหลือชาวบ้านเช่นการหายาสมุนไพรจากป่าและการขอความช่วยเหลือจากสัตว์ต่างๆในการทำงานหนักวันหนึ่งขณะที่น้ำเต้าเดินเล่นในป่าเขาก็ได้พบกับนกอินทรีตัวหนึ่งนกอินทรีตัวนี้มีขนสีน้ำตาลทองและมีดวงตาที่เฉียบแหลม
มันบินลงมาและพูดกับน้ำเต้าว่า น้ำเต้าเจ้าเป็นเด็กที่ถูกส่งมาจากเทพเจ้าเพื่อช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์เจ้ามีพลังพิเศษที่ต้องใช้ในการช่วยเหลือผู้คนข้าเข้าใจแล้วข้าจะใช้พลังของข้าในการช่วยเหลือชาวบ้านให้ดีที่สุดน้ำเต้าตอบด้วยความมั่นใจแต่เจ้าจงระวังมัจจุราชเงามันคือปีศาจที่ต้องการทำลายหมู่บ้านของเจ้าน้ำเต้าฟังคำเตือนของนกอินทรีด้วยความกังวลใจแต่เขาก็ตัดสินใจว่าจะต้องปกป้องหมู่บ้านของเขาให้ได้เขาจึงเริ่มฝึกฝนพลังวิเศษของตนเองอย่างเข้มงวดและศึกษาวิธีการใช้พลังเพื่อประโยชน์ของชุมชนยายเฟืองสังเกตเห็นความเปลี่ยนแปลงในตัวน้ำเต้าและด้วยความห่วงใยจึงได้ถามขึ้นว่าน้ำเต้าเจ้าเป็นอะไรหรือเปล่าทำไมดูเคร่งเครียดเช่นนี้ล่ะไม่มีอะไรหรอกจ้ะยายข้าแค่ฝึกฝนเพื่อที่จะได้ช่วยเหลือชาวบ้านให้มากขึ้นยายภูมิใจในตัวเจ้ามากเลยนะน้ำเต้าเจ้าเป็นเด็กที่มีน้ำใจจริงๆยายเฟืองกล่าวด้วยความรักกับหลานชายตัวน้อยคนนี้หลังจากที่น้ำเต้าได้รู้ถึงพลังพิเศษของตัวเองเขาเริ่มใช้มันในการช่วยเหลือชาวบ้านมากขึ้นน้ำเต้าสามารถสื่อสารกับสัตว์และพืชได้อย่างมีประสิทธิภาพชาวบ้านต่างชื่นชมและเคารพในตัวเขาวันหนึ่งขณะที่น้ำเต้าเดินเล่นในป่าเขาก็พบกับเสือโคร่งตัวหนึ่งที่ดูหิวโหยและหมดแรงเจ้าเสือโคร่งเจ้าเป็นอะไรไปทำไมเจ้าถึงเป็นเช่นนี้ล่ะข้าหิวมากข้าหาอาหารไม่ได้หลายวันแล้วเสือตอบด้วยเสียงที่แผ่วเบาน้ำเต้าตัดสินใจที่จะช่วยเหลือเสือโคร่งเขาได้เข้าไปที่ตลาดเพื่อขอซื้อไก่สดจากชาวบ้านที่ชำแหละวางขายแล้วเอามาให้เจ้าเสือโคร่งนั้นได้กินขอบใจมากนะน้ำเต้าข้าไม่รู้จะขอบใจเจ้ายังไงดีเสือโคร่งกล่าวด้วยความปลื้มใจไม่ต้องขอบคุณหรอกเจ้าดูแลตัวเองให้ดีและอย่าทำร้ายชาวบ้านนะไม่นานหลังจากนั้นหมู่บ้านก็เผชิญกับภัยพิบัติที่ใหญ่หลวงเมื่อมีข่าวลือว่ามัจจุราชเงาปีศาจที่น่ากลัวกำลังมุ่งหน้าทำลายหมู่บ้านชาวบ้านต่างหวาดกลัวและไม่รู้จะทำอย่างไรน้ำเต้าตัดสินใจออกเดินทางเพื่อหาวิธีปราบมัจจุราชเงาข้าจะต้องไปหาวิธีปราบปีศาจนี้ข้าจะไม่ยอมให้หมู่บ้านของข้าถูกทำลายแน่น้ำเต้าข้าจะไปกับเจ้าด้วยเสือโคร่งที่เขาเคยช่วยชีวิตพูดขึ้นข้าด้วยข้าก็จะไปกับเจ้านกอินทรีที่เคยให้คำแนะนำแก่เขาก็บินโฉบลงมาพวกเจ้าช่างมีน้ำใจเหลือเกินข้ารู้สึกซาบซึ้งมากข้าจะใช้พลังของข้าและความช่วยเหลือจากพวกเจ้าในการปราบมัจจุราชเงาน้ำเต้าและเพื่อนสัตว์ออกเดินทางผ่านป่าลึกและภูเขาสูงพวกเขาต้องเผชิญหน้ากับอุปสรรคมากมายเช่นการเผชิญหน้ากับกองทัพของมัจจุราชเงาการต่อสู้กับสัตว์ประหลาดที่ได้รับการควบคุมโดยปีศาจและการแก้ปริศนาที่ซ่อนอยู่ในถ้ำลึกลับในระหว่างการเดินทางน้ำเต้าได้พบงูยักษ์ที่ถูกควบคุมโดยมัจจุราชเงางูยักษ์พยายามทำร้ายน้ำเต้าและเพื่อนของเขาเด็กน้อยได้ใช้พลังของตนเองในการสื่อสารกับงูยักษ์และพยายามให้มันเห็นถึงความจริงเจ้างูยักษ์เจ้าถูกควบคุมโดยปีศาจเจ้าไม่ได้เป็นศัตรูของข้าจงมาร่วมมือกับข้าในการปราบปีศาจเถอะงูยักษ์เริ่มสับสนและเข้าใจในสิ่งที่น้ำเต้าพูดมันตัดสินใจที่จะเข้าร่วมกับน้ำเต้าในการต่อสู้มัจจุราชเงาได้ข้าจะช่วยเจ้าข้าจะใช้พลังของข้าในการปกป้องหมู่บ้านงูยักษ์กล่าวขึ้นน้ำเต้าเสือโคร่งนกอินทรีและงูยักษ์
จึงออกเดินทางต่อไปพร้อมกับความมุ่งมั่นที่จะปราบมัจจุราชเงาและคืนความสงบสุขให้แก่หมู่บ้านการเดินทางของพวกเขาผ่านป่าลึกและภูเขาสูงเช่นเคยพวกเขาต้องเผชิญอุปสรรคยากลำบากมากมายและเมื่อมาถึงทุ่งหญ้าแห่งความมืดซึ่งเป็นที่อยู่ของมัจจุราชเงาพวกเขาก็เห็นอะไรแปลกๆนี่แหละทุ่งหญ้าแห่งความมืดข้าได้ยินเรื่องเล่ามากมายเกี่ยวกับที่นี่นำเต้ากล่าวพร้อมกับมองไปยังทุ่งหญ้าที่เต็มไปด้วยหมอกดำหนาระวังตัวด้วยนะทุกคนมัจจุราชเงาอาจจะอยู่ที่นี่นกอินทรีกล่าวเตือนทุกคนให้ระวังตัวทันใดนั้นพื้นดินก็สั่นไหวและเสียงก้องก็ดังมาจากหมอกดำหนามัจจุราชเงาปรากฏตัวขึ้นมันเป็นปีศาจที่มีรูปร่างสูงใหญ่ตาแดงก่ำและมีเงาทะมึนล้อมตัวข้ารอเจ้ามานานแล้วน้ำเต้าเจ้าคิดว่าจะปราบข้าได้อย่างนั้นหรือข้าจะไม่ยอมให้เจ้าทำลายหมู่บ้านของข้าการต่อสู้เริ่มขึ้นน้ำเต้าและเพื่อนสัตว์ร่วมกันต่อสู้กับมัจจุราชเงาเสือโคร่งกระโดดใส่มัจจุราชเงาด้วยกรงเล็บที่แหลมคมแต่มันกลับถูกพลังเงาดำของปีศาจผลักกลับส่วนนกอินทรีก็บินรอบหัวมัจจุราชเงาและจิกตาของมันแต่มันกลับไม่สะทกสะท้านแต่อย่างใดพวกเจ้าไม่มีทางสู้ข้าได้หรอกข้าคือมัจจุราชเงาผู้ทรงพลัง ฮ่าฮ่านำเต้ารู้ว่าต้องใช้พลังพิเศษของเขาให้ได้ผลเขาหยิบสมุนไพรวิเศษที่ได้จากนางฟ้าและท่องคาถาเพื่อเสริมพลังให้กับตนเองทันใดนั้นพื้นดินก็เริ่มสั่นไหวและพืชพันธุ์รอบๆก็เริ่มเติบโตอย่างรวดเร็วงูยักษ์ใช้พลังของมันในการสร้างเขาวงกตจากเถาวัลย์เพื่อถักมัจจุราชเงามัจจุราชเงาพยายามทำลายเถาวัลย์แต่เถาวัลย์กลับเติบโตขึ้นมาใหม่ทุกครั้งที่ถูกทำลายนำเต้าใช้พลังในการเรียกสัตว์ป่ามาช่วยต่อสู้เช่นกวางหมูป่าและสัตว์อื่นๆมาร่วมกันโจมตีมัจจุราชเงาพวกเจ้าจงช่วยกันรวมพลังเอาชนะเจ้ามัจจุราชเงานี้ให้ได้นำเต้าตะโกนบอกเพื่อนพ้องการต่อสู้ดำเนินไปอย่างดุเดือดมัจจุราชเงาใช้พลังเงาในการโจมตีเด็กน้อยต้องใช้ความสามารถในการป้องกันตนเองและเพื่อนสัตว์ทันใดนั้นนกอินทรีก็บินโฉบลงมาบอกกับน้ำเต้าว่าน้ำเต้าข้าพบวิธีที่จะเอาชนะมัจจุราชเงาแล้วเจ้าต้องใช้พลังแห่งแสงสว่างในการทำลายเงาของมันน้ำเต้าจำได้ว่านางฟ้าเคยให้เครื่องมือวิเศษแก่เขาเครื่องมือวิเศษนั้นคือดาบแห่งแสงสว่างน้ำเต้าหยิบดาบออกมาและใช้พลังแห่งแสงสว่างในการโจมตีมัจจุราชเงาข้าจะไม่ยอมแพ้ข้าจะปกป้องหมู่บ้านของข้าน้ำเต้ากล่าวพร้อมกับฟาดดาบแสงสว่างใส่มัจจุราชเงาทันทีแสงสว่างจากดาบทำให้เงาดำของมัจจุราชหายวับไปมันร้องด้วยความเจ็บปวดและพยายามหลบหนีแต่เถาวัลย์ที่งูยักษ์สร้างขึ้นยังคงกักมัจจุราชเอาไว้จงตายซะมัจจุราชเงาเจ้าจะได้ไม่ทำร้ายใครอีกต่อไปนำเต้ากล่าวพร้อมกับฟาดดาบแสงสว่างลงครั้งสุดท้ายเงาดำของมัจจุราชถูกทำลายและปีศาจก็หายไปในทันทีความสงบสุขกลับคืนมาสู่ทุ่งหญ้าแห่งความมืดน้ำเต้าและสัตว์ต่างๆรู้สึกดีใจที่สามารถเอาชนะมัจจุราชเงาได้ขอบใจมากนะน้ำเต้าเจ้าเป็นวีรบุรุษของพวกเราจริงๆเสือโคร่งกล่าวด้วยความยินดีพวกเราทำสำเร็จแล้วข้ารู้สึกภูมิใจ
ในตัวพวกเราทุกคนมากเลย นกอินทรีก็กล่าวเสริมขึ้น ข้าจะไม่สามารถทำได้โดยไม่มีพวกเจ้าขอบใจทุกคนมากเลยนะน้ำเต้าและเพื่อนสัตว์เดินทางกลับมาที่หมู่บ้านด้วยความภาคภูมิใจ เมื่อพวกเขากลับมาถึงหมู่บ้านชาวบ้านจัดงานเฉลิมฉลองและขอบคุณน้ำเต้าและเพื่อนๆทุกคนต่างมาร่วมงานทั้งสัตว์และคนบรรยากาศเต็มไปด้วยความสนุกสนานและความสุขน้ำเต้ารู้สึกว่าเขาได้รับการยอมรับจากชาวบ้านมากขึ้นกว่าเดิมวันหนึ่งขณะที่น้ำเต้ากำลังช่วยยายเฟืองเก็บสมุนไพรในป่าเขาได้พบกับชายแปลกหน้าคนหนึ่งชายคนนั้นดูเหนื่อยล้าและมีบาดแผลตามตัวน้ำเต้ารีบเข้าไปช่วยเหลือและนำเขากลับไปยังหมู่บ้านขอบใจเจ้ามากนะเจ้าหนูน้ำเต้าข้าเดินทางมาจากหมู่บ้านที่ห่างไกลหมู่บ้านของข้านั้นถูกคุกคามโดยสัตว์ประหลาดที่น่ากลัวข้าได้ยินเรื่องราวของเจ้าว่าเป็นผู้มีพลังวิเศษข้าหวังว่าเจ้าจะมาช่วยหมู่บ้านของข้าบ้างน้ำเต้ารับฟังด้วยความห่วงใยและตัดสินใจที่จะช่วยเหลือเขารู้ว่าพลังของเขาสามารถนำไปใช้ในการช่วยเหลือผู้อื่นได้ข้าจะไปช่วยหมู่บ้านของเจ้าข้าไม่สามารถเพิกเฉยต่อความทุกข์ยากของผู้อื่นได้น้ำเต้ากล่าวด้วยความมุ่งมั่นจากนั้นเขาก็เตรียมอุปกรณ์และออกเดินทางพร้อมกับเพื่อนสัตว์ที่คอยเป็นเพื่อนและคอยช่วยเหลือเขาในการผจญภัยในครั้งนี้โดยมีเสือโคร่งนกอินทรีและงูต่างยินดีที่จะร่วมเดินทางไปกับน้ำเต้าด้วยพวกเขาออกเดินทางมาถึงหมู่บ้านของชายแปลกหน้าแล้วก็พบว่าหมู่บ้านนั้นถูกปกคลุมไปด้วยบรรยากาศที่เงียบเหงาและมืดมนชาวบ้านต่างหวาดกลัวและไม่กล้าออกมาจากบ้านของตนสัตว์ประหลาดที่ว่าคืออะไรและมันมาจากไหนกันมันคือยักษ์แห่งเงามืดมันออกมาจากถ้ำลึกในป่าและโจมตีหมู่บ้านของพวกเราข้าไม่รู้ว่าทำไมมันถึงออกมาทำร้ายพวกเราชายแปลกหน้าตอบน้ำเต้ารู้ว่าเขาต้องเข้าไปสำรวจในถ้ำลึกเพื่อหาสาเหตุและหาทางหยุดยั้งยักษ์แห่งเงามืดเขาและเพื่อนสัตว์จึงตัดสินใจที่จะเข้าไปในถ้ำลึกแห่งนั้นการเดินทางสู่ถ้ำลึกลับเต็มไปด้วยอันตรายพวกเขาต้องเผชิญกับดักและอุปสรรคต่างๆที่ถูกสร้างขึ้นเพื่อป้องกันผู้ที่ไม่หวังดีน้ำเต้าใช้พลังของเขาในการสื่อสารกับสัตว์และพืชในถ้ำเพื่อหาทางผ่านอุปสรรคเหล่านั้นไปให้ได้ทุกคนระวังตัวถ้ำนี้เต็มไปด้วยอันตรายเราต้องร่วมมือเพื่อจะผ่านมันไปให้ได้เมื่อพวกเขามาถึงส่วนลึกของถ้ำพวกเขาก็พบกับยักษ์แห่งเงามืดมันเป็นยักษ์ที่มีรูปร่างใหญ่โตและมีเงาดำล้อมรอบตัวมันดูน่ากลัวและทรงพลังมากใครกล้าเข้ามาล่วงล้ำในถ้ำของข้าพวกเจ้าจะต้องถูกทำลายยักษ์แห่งเงามืดกล่าวด้วยน้ำเสียงอันกึกก้องน้ำเต้าและเพื่อนสัตว์เตรียมพร้อมสำหรับการต่อสู้ที่ดุเดือดยักษ์แห่งเงามืดนั้นโจมตีด้วยพลังเงาที่ทรงพลังน้ำเต้าใช้ดาบแสงสว่างเข้าไปในการปกป้องและตอบโต้กับยักษ์ตนนั้นข้าจะไม่ยอมให้เจ้าทำร้ายหมู่บ้านนี้อีกต่อไปข้าจะหยุดเจ้าให้ได้การต่อสู้ดำเนินไปอย่างดุเดือดและยาวนานน้ำเต้าและเพื่อนสัตว์ใช้ความสามารถและความกล้าหาญของพวกเขาในการต่อสู้ยักษ์แห่งเงามืดซึ่งมีพลังมากแต่พวกเขาก็ไม่ยอมแพ้ในที่สุดน้ำเต้าก็ใช้พลังแห่งแสงสว่างในการโจมตีครั้งสุดท้ายแสงสว่างจากคมดาบของเขาทำให้เงาดำของยักษ์แห่งเงามืดสลายไปยักษ์แห่งเงามืดร้องด้วยความเจ็บปวดและหายตัวไปในที่สุด
ความสงบสุขก็กลับคืนมาสู่ถ้ำลึกน้ำเต้าและเพื่อนสัตว์ต่างรู้สึกดีใจที่สามารถเอาชนะยักษ์แห่งเงามืดได้พวกเขาเดินทางกลับหมู่บ้านพร้อมกับข่าวดีชาวบ้านต่างมารอรับพวกเขาด้วยความยินดีและขอบคุณน้ำเต้าและเพื่อนสัตว์อย่างอบอุ่นน้ำเต้าเจ้าเป็นผู้ที่ช่วยชีวิตหมู่บ้านของเราขอบใจพวกเจ้ามากเลยนะหัวหน้าหมู่บ้านกล่าวขึ้นด้วยความยินดีข้าเพียงแต่ทำในสิ่งที่ควรทำข้ารู้สึกยินดีที่สามารถช่วยเหลือทุกคนได้น้ำเต้าตอบด้วยความสุภาพชาวบ้านจัดงานฉลองเพื่อขอบคุณน้ำเต้าและเพื่อนสัตว์ทุกคนต่างมาร่วมงานด้วยความสนุกสนานและมีความสุขน้ำเต้ารู้สึกว่าเขาได้รับการยอมรับจากชาวบ้านที่หมู่บ้านนี้เช่นกันหลังจากการผจญภัยที่หมู่บ้านใหม่น้ำเต้ารู้สึกว่าตนเองเติบโตขึ้นอย่างมากทางร่างกายและจิตใจเขาได้รับรู้และประสบการณ์มากมายจากการช่วยเหลือผู้อื่นชาวบ้านต่างยกย่องและเคารพนับถือเขาจนวันหนึ่งขณะที่น้ำเต้ากำลังช่วยเหลือยายเฟืองเก็บสมุนไพรในป่าเขาก็ได้ยินเสียงร้องขอความช่วยเหลือน้ำเต้าหันไปเห็นหญิงชราผู้หนึ่งนั่งร้องไห้อยู่ที่หน้าประตูบ้านของยายเฟืองท่านยายเกิดอะไรขึ้นน่ะจ๊ะข้าเสียใจมากหลานสาวของข้าถูกโจรลักพาตัวไปข้าไม่รู้จะทำอย่างไรแล้วหญิงชราตอบพร้อมกับน้ำตาไหลพรากน้ำเต้ารู้สึกเสียใจและตัดสินใจที่จะช่วยหญิงชราและหลานสาวของแกเขาเรียกเพื่อนสัตว์มาปรึกษาเราต้องช่วยหญิงชราและหลานสาวของแกเราจะต้องไปจัดการกับโจรร้ายที่ลักพาตัวหลานสาวแกไปนะข้าจะใช้ความเร็วของข้าในการตามหาเบาะแสของพวกโจรเองนกอินทรีกล่าวข้าจะใช้ความแข็งแกร่งของข้าในการต่อสู้กับพวกมันเองเสือโคร่งกล่าวเสริมข้าจะคืบคลานเข้าไปใกล้ๆและช่วยแก้มัดให้หลานสาวของหญิงชราเองงูยักษ์พูดเสริมขึ้นอีกน้ำเต้าและเพื่อนสัตว์ออกเดินทางตามหาเบาะแสของพวกโจรเมื่อพวกเขามาถึงที่ซ่อนของโจรในป่าลึกพวกเขาก็พบว่าพวกโจรนั้นกำลังนั่งล้อมวงกันอยู่รอบกองไฟและหลานสาวของหญิงชราก็ถูกมัดอยู่ใกล้ๆพวกเราต้องวางแผนในการช่วยเหลือหลานสาวของคุณยายและจัดการกับพวกโจรนั้นให้ได้เสือโคร่งวิ่งเข้าไปในวงล้อมของพวกโจรและคำรามเสียงดังลั่นทำให้พวกโจรตกใจและวิ่งหนีไปคนละทิศคนละทางนกอินทรีบินขึ้นไปบนท้องฟ้าและส่งสัญญาณให้กับน้ำเต้ารีบเข้าไปช่วยหลานสาวของหญิงชราเถอะนกอินทรีตะโกนดังลั่นน้ำเต้ารีบวิ่งเข้าไปที่หลานสาวของหญิงชราคนนั้นขณะที่งูยักษ์ก็คืบคลานเข้ามาและใช้ลำตัวแก้มัดให้กับเธอขอบคุณมากข้าไม่รู้จะขอบคุณอย่างไรดีหากไม่ได้พวกท่านมาช่วยข้าคงแย่แน่ๆหลานสาวของคุณยายกล่าวด้วยน้ำตาไหลพรากไม่ต้องขอบคุณข้าหรอกเราจะพาเจ้ากลับบ้านอย่างปลอดภัยเองน้ำเต้ากล่าวด้วยความดีใจที่ได้ช่วยเธอไว้ได้เมื่อหลานสาวของหญิงชราได้รับการช่วยเหลือน้ำเต้าและเพื่อนสัตว์ก็ต้องเผชิญหน้ากับกลุ่มโจรที่กลับมาโจมตีอีกครั้งแต่ด้วยความกล้าหาญและความสามารถของพวกเขาสามารถจัดการกับพวกโจรได้สำเร็จพวกเจ้าจงจำไว้ว่าอย่ากลับมาทำร้ายชาวบ้านอีกหากพวกเจ้ายังอยากมีชีวิตอยู่ต่อไปน้ำเต้ากล่าวด้วยน้ำเสียงที่เด็ดเดี่ยวพวกโจรต่างก็พากันกลัววิ่งหนีไปอย่างรวดเร็วน้ำเต้าและเพื่อนสัตว์พาหลานสาวของหญิงชรากลับไปยังหมู่บ้านเมื่อพวกเขากลับมาถึงชาวบ้านต่างขอบคุณและยกย่องน้ำเต้าและเพื่อนสัตว์อย่างอบอุ่นวันหนึ่งขณะที่น้ำเต้ากำลังช่วยยายเฟืองเก็บสมุนไพรในป่าเขาก็ได้พบกับเด็กหนุ่มที่ชื่อว่าฟ้าใสมาจากหมู่บ้านที่อยู่ห่างไกล
และต้องการขอความช่วยเหลือเนื่องจากหมู่บ้านของเขากำลังเผชิญปัญหาภัยแล้งอย่างหนักท่านน้ำเต้าข้าได้ยินเรื่องราวของเจ้าว่าเป็นผู้มีพลังพิเศษข้าหวังว่าเจ้าจะช่วยหมู่บ้านของข้าได้ฟ้าใสกล่าวด้วยความหวังน้ำเต้ารับฟังด้วยความห่วงใยและตัดสินใจที่จะช่วยเหลือเขารู้ว่าพลังของเขาสามารถนำไปใช้ในการช่วยเหลือผู้อื่นได้เขาเรียกเพื่อนสัตว์มาปรึกษาและวางแผนในการเดินทางครั้งใหม่พวกเราต้องไปช่วยหมู่บ้านฟ้าใสจากภัยแล้งข้าคิดว่าเราสามารถหาวิธีนำน้ำมาสู่หมู่บ้านของเขาได้น้ำเต้ากล่าวกับเสือโคร่งนกอินทรีและงูยักษ์ข้าจะช่วยเจ้าน้ำเต้าข้าจะใช้ความเร็วของข้าในการสำรวจพื้นที่นกอินทรีกล่าวขึ้นส่วนข้าจะใช้ความแข็งแกร่งของข้าในการขุดคลองเสือโคร่งพูดอย่างมาดมั่นข้าจะใช้ความยาวของข้าในการสร้างเครือข่ายน้ำงูยักษ์กล่าวขึ้นด้วยความมั่นใจน้ำเต้าและเพื่อนสัตว์ออกเดินทางไปยังหมู่บ้านของฟ้าใสการเดินทางผ่านภูเขาและป่าลึกทำให้พวกเขาเผชิญกับความท้าทายมากมายเช่นเคยแต่พวกเขาก็ไม่ย่อท้อเมื่อพวกเขามาถึงหมู่บ้านของฟ้าใสน้ำเต้าก็เห็นว่าแม่น้ำและลำธารก็แห้งเหือดพืชผลก็เหี่ยวแห้งและชาวบ้านต่างก็หิวโหยน้ำเต้าตัดสินใจที่จะใช้พลังของเขาในการค้นหาแหล่งน้ำใต้ดินเขาเรียกสัตว์ที่มีความสามารถในการขุดเจาะเช่นตัวตุ่นและสัตว์อื่นๆมาช่วยในการขุดค้นหาแหล่งน้ำข้าจะใช้พลังของข้าในการค้นหาแหล่งน้ำใต้ดินเราต้องทำการร่วมมือร่วมใจเพื่อหาน้ำมาให้หมู่บ้านแห่งนี้ให้ได้น้ำเต้ากล่าวกับเพื่อนสัตว์ในระหว่างขุดค้นหาน้ำน้ำเต้าก็ได้พบกับแหล่งน้ำใต้ดินที่ลึกมากเขาใช้พลังพิเศษของเขาในการทำให้น้ำพุ่งขึ้นมาจากใต้ดินสร้างเป็นแหล่งน้ำใหม่สำหรับหมู่บ้านเราทำได้แล้วน้ำพุ่งขึ้นมาแล้วฟ้าใสกล่าวด้วยความดีใจชาวบ้านต่างมาร่วมกันสร้างคลองเล็กๆเพื่อกระจายน้ำไปยังพื้นที่การเกษตรของพวกเขาน้ำเต้าและเพื่อนสัตว์ก็ช่วยเหลือในการขุดคลองเล็กๆด้วยทำให้หมู่บ้านกลับมามีชีวิตชีวาอีกครั้งเมื่อเวลาผ่านไปน้ำเต้าก็เติบโตเป็นชายหนุ่มที่มีความรู้ความสามารถและประสบการณ์มากมายเขากลายเป็นผู้นำที่ได้รับการยกย่องจากชาวบ้านและใช้ชีวิตอย่างสงบสุขในหมู่บ้านของเขาน้ำเต้าและเพื่อนสัตว์ยังคงช่วยเหลือผู้อื่นและนำพาความสุขมาให้ทุกคนในที่สุดน้ำเต้าก็สามารถสร้างความสุขให้แก่หมู่บ้านและช่วยเหลือผู้อื่นได้ตามที่เขาตั้งใจไว้ชาวบ้านต่างขอบคุณและรักใคร่ในตัวของน้ำเต้ารวมถึงคุณยายของน้ำเต้าเองก็ปลาบปลื้มหลานชายเอามากๆและทุกคนก็อยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขตั้งแต่นั้นมานิทานเรื่องชายชรากับม้าทองคำณอาณาจักรอันเจริญรุ่งเรืองแห่งหนึ่งปกครองโดยสุลต่านผู้ทรงธรรมพระองค์มีพระธิดาเพียงองค์เดียวคือองค์หญิงจัสมินผู้มีพระสิริโฉมงดงามดั่งดวงจันทร์และมีสติปัญญาเฉียบแหลมวันหนึ่งขณะที่องค์หญิงจัสมินเดินเล่นที่อุทยานหลวงดังเช่นทุกวันทรงมองไปยังสระน้ำใสที่มีดอกบัวชูช่อหลากสีทรงสังเกตเห็นว่ามีชายชราผู้หนึ่งนั่งสะอึกสะอื้นอยู่ข้างสระสภาพผมเผายุ่งเหยิงเสื้อผ้าขาดวินเต็มไปด้วยรอยเปื้อนแต่แววตากลับเต็มไปด้วยความอาดูลองค์หญิงจัสมินเดินเข้าไปใกล้แล้วเอ่ยถามอย่างอ่อนโยนว่าท่านตาเหตุใดท่านถึงมาร้องไห้อยู่ที่นี่มีสิ่งใดให้ข้าช่วยได้บ้างไหมชายชราเงยหน้าขึ้นมามองก่อนจะตอบด้วยน้ำเสียงที่แหบพร่าว่าท่านผู้เจริญข้าเพิ่งสูญเสียเพื่อนรักไปเมื่อวาน
มันเป็นอูฐที่ข้าเลี้ยงดูมาตั้งแต่เกิดเป็นทั้งเพื่อนที่ดีที่สุดและผู้ช่วยหาเลี้ยงชีพตลอด40 ปีครั้นมันจากไปโลกทั้งใบของข้าจึงดับมืดไปด้วยไม่รู้ว่าชีวิตจะอยู่ต่อไปเพื่อใครอีกแล้วองค์หญิงทรงรับฟังด้วยความเห็นอกเห็นใจท่านตาการสูญเสียผู้เป็นที่รักนับเป็นเรื่องที่สุดแสนเศร้าแต่ข้าเชื่อว่ามันคงไม่อยากเห็นท่านโศกเศร้าหมองเช่นนี้หรอกจงยึดมั่นในความทรงจำดีๆที่มีต่อกันและขอให้นั่นเป็นพลังใจให้ท่านได้ก้าวเดินต่อไปนะจ๊ะจากนั้นนางก็ทรงดึงถุงเงินออกมาจากแขนเสื้อก่อนจะพูดขึ้นว่าได้โปรดรับเงินก้อนนี้ไปเถิดเป็นค่าใช้จ่ายเลี้ยงชีพได้อีกระยะหนึ่งอย่าได้กังวลไปเลยชายชรายกมือไหว้ขอบคุณก่อนจะปฏิเสธอย่างนอบน้อมขอบพระคุณองค์หญิงสำหรับความเมตตาทว่าข้าไม่ต้องการเงินทองสิ่งเดียวที่ข้าปรารถนาคือการได้พบอูฐของข้าอีกสักครั้งแม้จะเป็นเพียงภาพลวงตาในฝันข้าก็ยังยินดีว่าแล้วเขาก็หันหลังเดินจากไปทิ้งให้องค์หญิงจัสมินยืนครุ่นคิดถึงคำพูดนั้นอยู่เนิ่นนานในใจนางปรารถนาอย่างแรงกล้าที่จะช่วยบรรเทาความเศร้าโศกให้แก่ชายชราผู้น่าสงสารคนนี้คืนนั้นองค์หญิงจัสมินนอนไม่หลับพลิกตัวไปมาอย่างครุ่นคิดจนเผลอหลับไปในที่สุดและแล้วความฝันอันประหลาดก็ปรากฏแก่นางเห็นชายชราร่างสูงในชุดขาวลอยมาหยุดอยู่ตรงหน้าก่อนจะเปล่งวาจาด้วยน้ำเสียงทุ้มนุ่มว่าองค์หญิงผู้ทรงมีเมตตาหากท่านปรารถนาจะช่วยเหลือชายขอทานผู้น่าสงสารท่านต้องแก้ปริศนาเพื่อตามหาอูฐทองคำที่ซ่อนอยู่ในเมืองหลวงมันสามารถปรากฏกายแก่ผู้ที่หาคำตอบได้ครบปริศนาเหล่านั้นมีเพียง3 ข้อหากไขได้อูฐทองคำก็จะเป็นของท่านและท่านสามารถช่วยให้ชายขอทานสมปรารถนาได้แล้วชายชราก็ค่อยๆจางหายไปทิ้งให้องค์หญิงจัสมินสะดุ้งตื่นด้วยความฉงนทว่าในใจกลับปลาบปลื้มเพราะนางเชื่อมั่นว่านี่คือสัญญาจากสวรรค์จึงตั้งใจที่จะออกตามหาอูฐทองคำในวันรุ่งขึ้นเช้าวันต่อมาองค์หญิงจัสมินก็ทรงอำลาสุลต่านผู้เป็นพระบิดาโดยบิดาบอกถึงปลายทางที่แน่ชัดนางสวมผ้าคลุมฮิญาบสีขาวปิดบังใบหน้าก่อนจะขี่อูฐออกตามหาคำตอบแห่งปริศนาพร้อมกับความปรารถนาที่จะเยียวยาชายขอทานให้พบกับความสุขอีกคราเมื่อมาถึงกำแพงเมืองชั้นนอกนางก็ได้เห็นแผ่นจารึกหินขนาดใหญ่อันจะนำทางนางไปสู่อูฐทองคำปริศนาแรกถูกสลักเอาไว้ว่าเรา4 คนคือพี่น้องร่วมสายเลือดทว่าโฉมหน้าต่างกันพี่คนโตเกิดมาเท่าไร้วัยรุ่นส่วนน้องคนสุดท้ายยิ่งแก่ยิ่งอ่อนวัยเมื่อเจ้ามาถึงเราจากไปครั้นเราลากลับเจ้าจึงมาผู้เจริญเจ้าคือใครหนอมาไขคำตอบข้านี้องค์หญิงจัสมินยิ้มพริ้มพร้อมเอ่ยคำตอบแผ่วเบาว่าฤดูกาลพลันนั้นแผ่นจารึกก็สั่นสะเทือนก่อนจะค่อยๆเลื่อนเปิดออกเป็นทางเดินไปสู่ปริศนาต่อไปนางย่างเท้าเข้าไปถึงแผ่นจารึกที่2อันจะนำพานางให้ใกล้ความจริงยิ่งขึ้นข้อความบนนั้นปรากฏว่าข้าเกิดจากแสงเจิดจ้าทว่ากลับเป็นเพียงเงาตามตัวสัมผัสมิได้
หยิบฉวยก็ไม่อาจได้ เป็นเพียงภาพหลอนลวงตา ยามข้าหายลับกลับเป็นที่โหยหา แต่เมื่อข้ากลับมาผู้คนกลับนินทา โอ้ผู้เจริญข้าคือสิ่งใดจงตอบมา คราวนี้องค์หญิงจัสมินต้องครุ่นคิดอยู่นานคำตอบปรากฏเด่นชัดนางจึงตอบอย่างมั่นใจว่า ความฝันไงล่ะแผ่นจารึกก็ค่อยๆเคลื่อนเปิดออกดังเช่นครั้งแรกเผยเส้นทางสู่ปริศนาสุดท้ายอันจะนำพาไปสู่อูฐทองคำเมื่อเผชิญกับแผ่นจารึกที่3องค์หญิงจัสมินพบกับปริศนาที่ท้าทายยิ่งกว่าข้อความปรากฏแจ่มชัดว่าข้าคือสิ่งเดียวในโลกาที่ยิ่งให้มามากยิ่งได้กลับคืนมากทว่ายิ่งเก็บเงียบกลับยิ่งแห้งเหี่ยวเฉาหดหายไปจากเจ้าของผู้ครอบครองโอ้ท่านผู้เจริญโปรดบอกข้ามาข้าคือสิ่งใดคราวนี้นางต้องใช้เวลาครุ่นคิดอยู่สักพักสายตาทอประกายราวกับค้นพบอะไรบางอย่างนางนึกถึงคำสอนของพระบิดาที่ว่าสิ่งล้ำค่าที่สุดในโลกใบนี้มิใช่ทองหรือนาฬิกาหากเป็นความรักต่างหากยิ่งให้ไปก็ยิ่งได้กลับคืนมามากขึ้นในขณะที่การเก็บงำความรู้สึกเอาไว้จะยิ่งบั่นทอนตัวเองให้อ่อนแอลงองค์หญิงจัสมินจึงพูดออกมาด้วยความมั่นใจว่าความรักไงล่ะเสียงดังสนั่นหวั่นไหวก้องกังวานแผ่นจารึกสุดท้ายแยกออกจากกันเป็น2ฝั่งเปิดเส้นทางให้นางเข้าไปข้างในสิ่งที่ปรากฏต่อสายตาคือความว่างเปล่าซึ่งไร้วี่แววของอูฐทองคำตามที่หวังไว้องค์หญิงจัสมินยืนนิ่งแต่แล้วจู่ๆสายลมก็พัดผ่านพาแสงสีทองวาววับโผบินลงมาจากนภาก่อนจะค่อยๆก่อตัวเป็นรูปร่างช้าๆกลายเป็นอูฐสีทองอารามสง่างามตัวใหญ่กว่าอูฐทั่วไปถึง2 เท่าขนสีทองระยิบระยับจากประกายแสงแดดมันสุดกายลงคุกเข่าแทบเท้าขององค์หญิงด้วยท่าทางนอบน้อมและสุภาพองค์หญิงจัสมินรู้สึกโล่งอกนางเดินเข้าไปใกล้แล้วลูบศีรษะของอูฐอย่างอ่อนโยนพลางพูดกับมารด้วยน้ำเสียงนุ่มนวลว่าเจ้าอูฐทองคำผู้สูงส่งเอ๋ยข้าได้แก้ปริศนาของเจ้าสำเร็จแล้วจงกรุณาช่วยข้านำความสุขกลับคืนสู่ชายชราขอทานผู้น่าสงสารด้วยเถิดรู้แก่ใจดีว่าเพื่อนรักของเขาไม่มีวันกลับมาแต่อย่างน้อยก็ขอให้เจ้าไปเยียวยาจิตใจของเขาบรรเทาความเศร้าโศกให้บางเบาลงได้อูฐทองคำพยักหน้ารับก่อนจะขยับกายเข้ามาชิดองค์หญิงเพื่อให้นางได้ขึ้นไปนั่งบนหลังของมันแล้วก็ออกวิ่งฉับพลันตรงไปยังสถานที่ที่ชายขอทานพำนักอยู่โดยไม่ต้องบอกทิศทางแต่อย่างใดประหนึ่งว่ามันรู้ความปรารถนาของนางอยู่แล้วเมื่อไปถึงสระน้ำที่ชายขอทานเคยนั่งคร่ำครวญอูฐวิเศษก็หยุดฝีเท้ากระทันหันปล่อยให้องค์หญิงจัสมินก้าวลงสู่พื้นหญ้าก่อนมันจะเดินเข้าไปหาชายชราที่กำลังเหม่อลอยอยู่ที่ริมน้ำครั้นเห็นร่างสีทองของเจ้าอูฐชายขอทานก็ต้องสะดุ้งโหยงรีบลุกขึ้นอย่างตัวสั่นน้ำตาคลอเบ้าพร้อมที่จะไหลรินอาบแก้มโอ้พระเจ้านั่นมันอูฐของข้าจริงๆด้วยมันกลับมาหาข้าแล้วไม่จริงสินี่หรือเป็นแค่ภาพลวงตาของคนแก่อย่างข้าสินะแล้วเขาก็สังเกตเห็นองค์หญิงจัสมินที่ยืนอยู่ข้างหลังอูฐจึงตกอกตกใจยิ่งกว่าเดิมก่อนจะคุกเข่าก้มลงกราบนางด้วยความเคารพโอ้องค์หญิงผู้ทรงเมตตาท่านมาที่นี่ได้อย่างไรกันแล้วอูฐทองคำผู้สูงส่งนี่คือใครมันคล้ายกับเพื่อนรักของข้าเหลือเกินข้าคงกำลังฝันไปสินะองค์หญิง
แย้มยิ้มอย่างอ่อนหวานดวงตาเป็นประกายแห่งความปีติก่อนจะอธิบายความจริงทั้งหมดให้ชายขอทานได้ฟังอย่างไม่ปิดบังท่านตาผู้น่าสงสารข้าได้ตามหาอูฐทองคำขึ้นมาเพื่อท่านโดยเฉพาะเพื่อเยียวยารอยแผลในใจของท่านและแทนคำอำลาสุดท้ายที่ท่านยังไม่ทันได้กล่าวลาอูฐนี้ถึงจะไม่ใช่ตัวจริงแต่ก็มีความจงรักภักดีและอารมณ์ความรู้สึกเช่นเดียวกับเพื่อนรักของท่านดังนั้นจงใช้เวลากับมันให้คุ้มค่าจนกว่าท่านจะพร้อมก้าวเดินต่อโดยไร้เงาของมันเพื่อเติมเต็มช่วงเวลาที่เหลืออยู่ให้มีค่าที่สุดจ้าชายขอทานน้ำตาร่วงเขากุมมือองค์หญิงแนบแก้มของตัวเองอย่างซาบซึ้งก่อนจะผินหน้าไปทางอูฐทองคำแล้วกางแขนออกเดินเข้าไปซบมันอ้อมกอดนั้นมีทั้งความรักและความคิดถึงและเสียงสะอื้นปนครางความยินดีปะปนกันเกิดเป็นภาพอันแสนประทับใจองค์หญิงก็อดปลาบปลื้มในใจไม่ได้นางปล่อยให้ชายขอทานได้อยู่กับอูฐทองคำจนหนำใจสัมผัสได้ถึงความอิ่มเอมใจที่เต็มเปี่ยมจึงค่อยๆก้าวเดินออกห่างปล่อยให้ทั้งสองได้อยู่ด้วยกันบัดนี้ท่านพอจะคลายความเศร้าโศกได้บ้างแล้วใช่หรือไม่และจะทำใจยอมรับความจริงได้หรือยังจ๊ะชายชารารีบผงกศีรษะเงึกงักก่อนที่นางและอูฐทองคำผู้พักดีจะจากไปชายชราก็ขอแต่พระหัตถ์ขององค์หญิงเบาๆถ่ายทอดไออุ่นด้วยความขอบคุณและยื่นมือไปลูบหัวของอูฐอำลาเป็นครั้งสุดท้ายพร้อมกล่าวปฏิฐานกับมันว่าลาก่อนเพื่อนรักจากนี้ไปข้าจะใช้ชีวิตทุกวันให้คุ้มค่าให้สมกับที่เธอมาให้กำลังใจฉันจะเก็บความทรงจำดีๆเอาไว้ตลอดไปอูฐทองคำส่งเสียงครางเบาๆเหมือนเข้าใจทุกถ้อยคำก่อนจะผงกศีรษะราวกับผู้ติดตามที่จงรักภักดีแล้วหันหลังเดินจากไปองค์หญิงจัสมินขึ้นไปนั่งบนหลังของมันแล้วก็โบกมือลาชายชราเป็นครั้งสุดท้ายก่อนจะขี่อูฐเดินจากไปทิ้งไว้เพียงความทรงจำอันงดงามในวันนั้นที่จะถูกเล่าขานต่อกันมาชั่วลูกชั่วหลานเป็นตำนานแห่งการให้ที่แสนวิเศษแม้อูฐทองคำจะอยู่กับชายขอทานเพียงระยะสั้นแต่ด้วยความเมตตาจากองค์หญิงและความจงรักภักดีของมันก็นับเป็นช่วงเวลาอันแสนมีค่าที่ตราตรึงในความทรงจำของชายขอทานชั่วนิรันดร์